นี่นะคะเราก็สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนคุณกวางชาแนลนะคะวันนี้ก็จะมาแยกหน่อมณีล้อมเพชรนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวกวางจะพามาดูชมนะคะวิธีแยกหน่อต้นน้องมณีล้อมเพชรนะคะพี่ๆขาดูกันเลยค่ะเราก็จะเอาลงน้ำแบบนี้นะคะนี่คือเป็นสูตรของพี่ต้นนะคะพี่ๆขาทำแบบวิธีง่ายๆเลยนะคะพี่ๆขาล้างดินเคี่ยวหน่อเต็มเลยนะคะเดี๋ยวพอขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวกวางจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะว่าน้องมีหน่อแล้วก็เคี่ยวเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะตัดหน่อน้องออกมานะคะแล้วก็เคี่ยวก็จะแงะเคี่ยวนะคะแล้วก็ไปอบไว้นะคะพี่ๆค่ะง่ายมากๆเลยนะคะวิธีนี้ค่ะเจอคลังสมบัติเลยนะครับตอนนี้เราก็จะเจอหน่อนะครับที่กำลังแทงขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมครับ1 2 3นะครับเราก็ใช้มีดนะครับแสะด้านนี้นะครับนี่เห็นไหมถ้าเราไม่เอาหัวไปผ่านะครับแต่ส่วนมากครับผมจะชอบแงะเอา ก็เรียกแงะแล้วก็ไปนี่ครับนี่เราสามารถเอาไปลงตรงหน้าดินหรือพีชมอสได้เลยนะครับนี่แล้วก็ใช้แก้วอบเดี๋ยวเขาก็ขึ้นนะครับแป๊บเดียวเองนะครับนี่เห็นไหมก็จะเป็นหน่อสวยๆอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมแต่หัวใหญ่มากนะครับแต่คิดว่าผมต้นนี้ผมจะยังไม่ผ่านะครับเดี๋ยวจะแงะเขี้ยวแงะหน่อเอานะครับนี่เพื่อก็มาต่อฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นลูกไม้นะคะวันนี้กวางก็จะจัดโปรราคาพิเศษนะคะพี่ๆขามีค่าจัดส่งเหมา60 บาทนะคะไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ๆจะเอากี่ต้นหรือกี่ชุดก็ได้นะคะเป็นค่าส่งเหมา60 บาทนะคะพี่ๆค่ะตลอด EP นี้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เก็บปลายทางนะคะขออนุญาตบวกเพิ่ม20 บาทนะคะพี่ๆค่ะเซตแรกเลยนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะศิรานักปราชญ์นะคะพี่ๆค่ะแล้วก็จะมีลูกไม้ใบกลมนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็จะมีเพชร7 สีนะคะ3ต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะศิรานักปราชญ์ลูกไม้ใบกลมนะคะแล้วก็เป็นเพชร7 สีนะคะ3ต้นนี้นะคะกวางขอที่ราคา130 บาทค่ะพี่ๆค่ะว้าวเลยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นเซตต่อไปนะคะก็จะเป็นลูกไม้แบบน่ารักหน่อยนะคะพี่ๆค่ะเผื่อพี่ๆอยากไปเลี้ยงกันนะคะแบบสวยๆเลยนะคะนี่ค่ะลูกไม้แบบนี้นะคะอันนี้เซตต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะจังหวัดสงขลานะคะนี่นะคะก็จะเป็นลูกไม้นะคะให้ดูความสวยของน้องก่อนนะคะอันนี้เซตต่อมานะคะ2ต้นนี้นะคะพี่ๆขา2ต้นนี้ราคา90 บาทค่ะพี่ๆขาว้าวเลยค่ะเซตต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นจังหวัดมุกดาหารนะคะเหมือนน้องแผงแบบไม้ป้ายนะคะพี่ๆขานี่นะคะเหมือนเป็นจังหวัดมุกดาหารแต่ว่าน้องไม่ป้ายนะคะพี่ๆขาอันนี้1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นลูกไม้แบบเปลือกแบบนี้นะคะพี่ๆขาลูกไม้สายเปลือกแบบนี้ต้นที่2นะคะเซตนี้นะคะหนูให้พี่ๆขาราคา70 บาทค่ะพี่ๆขาว้าวเลยนะคะเซตต่อมานะคะก็จะเป็นจังหวัดสงขลาต้นไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะแล้วก็จะมีศิลาหุ้มทองนะคะหน้าแบบนี้นะคะพี่ขาหน้าแบบนี้นะเซตนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษให้นะคะ100ค่ะพี่ขาว้าวเลยนะคะค่ะไปดูเซตต่อไปกันเลยนะคะเซตต่อไปจะเป็นศิรานักปราชญ์นะคะพี่ขาศิรานักปราชญ์นะคะแล้วก็เป็นจังหวัดมุกดาหารนะคะน้องมีสกิดป้ายมานิดนึงนะคะอันนี้นะคะ2ต้นนี้นะพี่ถ้าเกิดพี่อยากได้ราคาแบบเบาๆนะคะฟังให้ราคา50 บาทค่ะพี่ค่ะ2ต้นนี้นะคะ50 บาทค่ะต่อไปนะคะก็จะไปดูลูกไม้นะคะพี่ค่ะลูกไม้หน้าแบบนี้นะพี่ค่ะลูกไม้นะคะแล้วก็นางฟ้านะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้หญ้านะคะพี่ค่ะอันนี้นางฟ้านะคะแล้วก็ลูกไม้แบบนี้นะคะ
ถ้าพี่ๆอยากได้นะคะเซ็ตประหยัดมากๆเลยนะคะกวางให้ราคา50 บาทค่ะว้าวเลยนะคะพี่ๆค่ะต่อไปก็จะเป็นชายชนนะคะชายชนไม่ป้ายนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะเซตนี้นะลูกไม้แบบนี้นะคะแล้วก็ชายชนนะคะชายชนนะคะเซตนี้นะคะกวางขอราคาเซตนี้อยู่ที่70 บาทค่ะพี่ๆค่ะว้าวเลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นนางฟ้านะคะนี่ค่ะนางฟ้านะคะ1 ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นลูกไม้นะคะแบบนี้นะลูกไม้แบบนี้นะคะต้นที่2นะต้นที่3ก็จะเป็นลูกไม้แบบนี้นะพี่ๆค่ะลูกไม้หน้าแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีนางฟ้านะคะนางฟ้านี่ผ่าจากพรหมพิมานนะคะพี่ๆค่ะต้นที่2นะคะแล้วก็ต้นที่3เป็นเทพอัปสรานะคะเซตนี้นะคะน้องกวางให้อยู่ที่ราคา60 บาทค่ะพี่ๆค่ะว้าวเลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้หน้าแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะลูกไม้หน้าแบบนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ1 ต้นนะคะแล้วก็จะมีลูกไม้แบบนี้นะคะลูกไม้แบบนี้1 ต้นนะคะเซตนี้นะคะพี่ๆค่ะเซตนี้นะลูกไม้แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีนี่ต้นแบบน่ารักแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะก็จะมีต้นนี้นะคะ1 ต้นนะคะแล้วก็ลูกไม้สีแดงนะคะแบบนี้นะคะเซตนี้นะคะก็ให้ราคา50 บาทค่ะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นเซตลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะเซตลูกไม้นะคะเดี๋ยวกวางจับคู่ให้นะคะแบบสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะคะนี่เลย1 ต้นนะคะแล้วก็ต้นที่2นะคะนี่เซตนี้นะคะพี่ๆอยากได้นะคะกวางให้50 บาทค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะมาดูความน่ารักของน้องนะคะสวยมากๆเลยค่ะอันนี้ต้นเซตนี้นะคะ1 ต้นนะคะ1 ต้นแล้วก็ต้นที่2นะคะเซตนี้หนูก็ให้50 บาทค่ะเดี๋ยวกวางจะพาไปชมอีกตู้หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะจะพามาชมความน่ารักของน้องๆลูกไม้แล้วนะคะพี่ๆค่ะต่อมานะคะก็จะพามาชมลูกไม้นะคะลูกไม้ที่โตมาอีกระดับหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะอันนี้เป็นลูกไม้ของทางสวนคุณกวางนะคะพี่ๆค่ะลูกไม้นะคะเหลือแค่สีแบบนี้นะคะสีแดงออกเป็นกัดเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะเหลืออยู่ที่3 ต้นนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะเดี๋ยวกวางให้ราคาพิเศษนะคะต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะต้นละ70ค่ะสวยมากๆเลยนะคะไซส์ใหญ่แล้วนะคะเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง5ก็ได้นะคะพี่ๆค่ะหรือกระถาง8ก็ได้นะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆนะคะเป็นลูกไม้นะคะต้นละ70นะคะอันนี้ต้นที่2นะคะพี่ๆค่ะอันนี้น้องเป็นแบบพุ่มเตี้ยๆนะคะพี่ๆค่ะแต่ว่าสวยมากๆเลยนะคะต้นละ70นะคะไซส์ใหญ่แล้วนะคะแล้วต้นที่3นะคะสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะต้นละ70นะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะไซส์ใหญ่แล้วนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นตู้นี้นะคะก็จะเป็นน้องทับทิมกรอบนะคะพี่ๆเดี๋ยวกวางดูชื่อก่อนนะคะเดี๋ยวแจ้งพี่ๆผิดนะคะเป็นทับทิมกรอบนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะทับทิมกรอบนะคะสวยมากๆเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะสวยมากๆเลยนะคะนี่เลยค่ะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็จะมีแบบนานาพันธุ์เลยนะคะพี่ๆค่ะอย่างเช่นจังหวัดสงขลานะคะถ้าน้องโตมาอีกนิดนึงน้องก็จะกัดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะอันนี้คือเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ของสวนคุณกวางเองนะคะอันนี้คือคุณแม่เขานะคะพี่ๆค่ะอันนี้กวางเก็บไว้ตั้งแม่อีกต้นหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีศิลานักป่าด้วยนะคะไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆอยากได้นะคะศิลานักป่าต้นนี้นะคะกวางให้ราคา100ค่ะพี่ๆค่ะไซส์ใหญ่มากนะคะไซส์ใหญ่มากแล้วนะคะเดี๋ยวกวาง
ลดให้ใน EP นี้นะคะ100นะคะพี่ๆขาแล้วก็จะมีส่วนมากจังหวัดสงขลาก็เยอะเหมือนกันนะคะพี่ๆขาอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะพี่ๆขาเผื่อพี่ๆอยากได้นะคะต้นนี้กวางให้ราคา40 บาทค่ะสวยมากๆเลยนะคะอันนี้คือเป็นคุณแม่ของน้องเมื่อกี้นะคะที่กวางแจ้งไปนะคะน้องจะมีความแบบสีแดงแบบแดงความสวยของน้องตู้นี้ต่อนะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้ทางสวนคุณกวางนะคะพี่ๆขาเป็นลูกไม้ที่แบบเปรอะๆป้ายเขียวแบบนี้นะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีลูกไม้นะคะแล้วก็จะมีลูกไม้แบบนี้ด้วยนะคะเป็นลูกไม้ปอแก้วเจ้าวังนะคะอันนี้จะเป็นท่าบางแก้วหน้าขาวนะคะพี่ๆขาแล้วก็จะมีสีกัญจนาด้วยนะคะพี่ๆขาสีกัญจนาออกลูกมาอีกแล้วค่ะพี่ๆขาน้องมีหน่อมาอีกแล้วค่ะสวยมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนอยากได้สีกัญจนาแยกหน่อนะคะสามารถทักเข้ามาได้นะคะที่เพจสวนคุณกวางนะคะพี่ๆขาอันนั้นจะเป็นนารีบูรพานะคะต้นที่เป็นใบสีชมพูอันนี้คือต้นที่เป็นต้นแม่ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะพี่ๆขาอันนี้ก็จะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะแล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นสวยมากๆเลยนะคะเพชรเมืองนนท์นะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวกวางจะพาไปชมตู้ต่อมากันเลยนะคะพี่ๆขาคือที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะคืออากาศเย็นมากเลยนะคะบอลของกวางลงหัวหมดเลยนะคะพี่ๆขากวางคือน้องแบบว่าลงหัวแล้วนี่หนูก็ตัดใบน้องออกนะคะพี่ๆขาเพื่อให้น้องเลี้ยงหัวก่อนนะคะหนูถึงจะยังไม่ผ่านะคะพี่ๆขานี่ค่ะกวางตัดออกแบบนี้เลยนะคะ จากต้นที่ใหญ่ๆตอนนั้นนะคะก็คือตัดออกหมดเลยนะคะไอ้นี้เหมือนกันนะคะไอ้นี้จะเป็นได้มาในนามของเจ้าสัวนะคะใช่ค่ะได้มาในนามเจ้าสัวนะคะพี่ๆขาคือกวางตัดออกหมดเลยนะคะเพราะว่าน้องแบบว่าลงหัวนะคะแล้วก็ใบก็ทิ้งไปหมดเลยนะคะพี่ๆขาอย่างต้นนี้เหมือนกันนะคะต้นนี้เป็นเดือนกันยานะคะพี่ๆขาลงหัวหมดเลยนะคะพี่ๆขาสำหรับ EP นี้นะคะก็จะพาพี่ชมสวนนะคะแล้วก็มีแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะคะพี่ๆค่ะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะสามารถแอดไลน์กวางมาได้นะคะที่ KK84091175 นะคะหรือที่โทรมาเลยนะคะ0657277633นะคะเดี๋ยวกวางจะเป็นคนรับออเดอร์ทุกๆออเดอร์เองนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP นี้นะคะกวางก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe ส่วนของกวาง Channel ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้แจ้งเตือนใน EP ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะกวางขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะคะสวัสดีค่ะ